เปิดตัวไปแล้วในจีนกับ Oppo Find X9 Series และตลาด Global จะเปิดตัวในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ซีรีส์นี้นะครับมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันคือ Oppo Find X9 และ Oppo Find X9 Pro ครับทั้ง 2 รุ่นมาพร้อมกับนวัตกรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมายไม่ว่าจะเป็นตัวกล้อง Hasselblad 200 ล้านพิกเซลในตัว Pro แบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่า 7,000 มิลลิแอมทั้ง 2 รุ่นใช้ชิปเซ็ตตัว MediaTek Dimensity 9500 รุ่นล่าสุดและฟีเจอร์ AI ที่ทรงพลังทั้ง 2 รุ่นจะมีอะไรน่าสนใจบ้างแตกต่างกันอย่างไรรุ่นไหนเหมาะกับใครเลือกรุ่นไหนดีเดี๋ยวไปดูกันได้เลยขอเริ่มจากรุ่นพี่ก่อนเลยนะครับผม Oppo Find X9 Pro เริ่มกันที่งานดีไซน์ก่อนเลยครับผมตัวนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูหรูหราทันสมัยมากครับผมโดยมีความหนาอยู่ที่ 8.25 มิลลิเมตรเท่านั้นและตัวน้ำหนักอยู่ที่ 224 กรัมตัวเครื่องใช้โครงสร้างอลูมิเนียมด้านหลังเป็นกระจกด้านหน้าใช้กระจก Oppo Crystal Shield Glass ครับซึ่งเป็นกระจกที่ทาง Oppo พัฒนาขึ้นมาเองเพื่อให้ทนทานต่อการตกกระแทกและรอยขีดข่วนได้ดียิ่งขึ้นกันน้ำกันฝุ่น IP66 68 และ 69 ครับผมผ่าน 3 อันเลย IP66 คือสามารถป้องกันฝุ่นและน้ำพุ่งแรงดันสูงได้ IP68 สามารถจมน้ำลึกได้โดยที่ไม่เสียหายครับและ IP69 คือสามารถทนต่อน้ำร้อนแรงดันสูงในระดับอุตสาหกรรมได้รุ่นนี้มีสีให้เลือกทั้งหมด3สีนะครับผมก็จะมีตัวสีแดงสดใสตัวสีดำไทเทเนียมแล้วก็ตัวสีขาวครับมาต่อกันที่หน้าจอกันบ้างครับผมหน้าจอของ Find X9 ใช้หน้าจอแบบบรรลับเป็นหน้าจอชนิด OLED LTPO ขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้วความละเอียดอยู่ที่ 1.5K สามารถปรับ refresh rate ตั้งแต่1 Hz จนถึง120 Hz เลยรองรับการแสดงผลครบครันไม่ว่าจะเป็น Dolby Vision HDR Vivid แล้วก็ตัว Serial นอกจากนั้น Oppo ยังพัฒนาชิปประมวลผลภาพ P3 Display Chip ขึ้นมาเองด้วยครับผมชิปตัวนี้จะช่วยในการปรับแต่งสีเพิ่ม Dynamic Contrast ทำให้สีสันดูสดใสสมจริงและประหยัดพลังงานได้อีกด้วยเรื่องการถนอมสายตาคือผ่านมาตรฐานมากมายเลยครับผมและหน้าจอตัวนี้สามารถลดความสว่างต่ำสุดได้ถึง1 นิตเลยทีเดียวมาต่อที่พาร์ทกล้องนะครับผมกล้อง Hasselblad Master Camera คือไฮไลท์ใหญ่ของตัว Oppo Find X9 Pro เลยครับผมตัวกล้องใช้เซตอัพแบบ 3 ตัวครับกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลใช้เซ็นเซอร์ตัว Sony Lightyear 828 ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ถึง 1/1.28 นิ้วมีรูรับแสงอยู่ที่ f1.5 มาพร้อมกับกันสั่น OIS เซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่ทาง Sony ร่วมพัฒนากับ Oppo โดยเฉพาะครับผมมีความสามารถในการรับแสงที่ดีมากเหมาะสำหรับการถ่ายภาพในที่แสงน้อยกลางคืนหรือสภาพแสงที่ยากลำบากภาพที่ได้จะคมชัดมีรายละเอียดสูงแล้วก็สีสันที่สมจริงครับกล้องตัวที่2เป็นกล้องมุมกว้างอันตราไวด์50 ล้านพิกเซลรูรับแสง f2.0 ใช้เซ็นเซอร์ตัว Samsung ISOCELL JN5 ครับและตัวสุดท้ายเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยครับผมคือกล้อง Periscope Telephoto ความละเอียดอยู่ที่200 ล้านพิกเซลรูรับแสง f2.1 ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ 1/1.56 นิ้วเป็นเซ็นเซอร์ตัว Samsung ISOCELL HP5 ครับผมมีระยะ Optical Zoom อยู่ที่3 เท่าครับแต่ด้วยความละเอียดที่สูงถึง200 ล้านพิกเซลทำให้เราสามารถครอปภาพหรือซูมแบบดิจิตอลเพิ่มได้อีกมากโดยที่ไม่สูญเสียคุณภาพมากนะครับตัวนี้ Oppo ทำมาซูมได้สูงสุดถึง120 เท่าเลยและยังรองรับการถ่ายภาพแบบเทเลมาโครที่ระยะ10 เซนติเมตรอีกด้วยจุดเด่นพิเศษคือกล้องเนี่ยได้รับการพัฒนาร่วมกับ Hasselblad ทั้งในด้านเซนเซอร์ Calibration แล้วก็ Optical Design เพื่อให้ได้มาตรฐานสีและความคมชัดที่ตรงตามมาตรฐาน Hasselblad ครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในวงการถ่ายภาพมากๆขนาดเคยถูกใช้ในภารกิจของ NASA ไปดวงจันทร์เลยแล้วเขายังมีเซ็นเซอร์พิเศษอีกตัวหนึ่งครับผมต้านเสีย Color Restoration Lens 2 ล้านพิกเซลครับผมเป็นเซ็นเซอร์พิเศษที่ทาง Oppo เพิ่มเข้ามาเพื่อช่วยในการจับสีแล้วก็ปรับแต่งสีให้แม่นยำมากขึ้นโดยเฉพาะในสภาพแสงที่ซับซ้อนเช่นแสงผสมระหว่างแสงอาทิตย์กับแสงไฟหรือแสงที่มีหลายสีปนกันเซ็นเซอร์ตัวนี้ทำให้ภาพดูมีสีที่สมจริงดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ถูกต้องมากขึ้นสำหรับกล้องหน้าใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกับตัวกล้องมุมกว้างเลยครับผม50 ล้านพิกเซล ISOCELL JN5 มีระบบออโต้โฟกัสด้วยด้านการประมวลผลภาพ Oppo พัฒนาระบบประมวลผลภาพที่เรียกว่า Lumo Image Engine ขึ้นมาครับผมซึ่งเป็นระบบตัว Computational Photography Engine ใช้ AI และอัลกอริทึมขั้นสูงในการประมวลผลภาพเพื่อให้ภาพได้สีแบบตามสแตนดาร์ดของ Hasselblad ถ่ายในที่มืดได้คมชัดเพิ่มรายละเอียดในภาพจัดการกับแสงและเงาได้ดียิ่งขึ้นแม้ในสถานการณ์ที่ยากหรือแสงแตกต่างกันเยอะๆแล้วตัวนี้เขาจะมีโหมดพิเศษก็คือตัว Expand Mode นะครับผมเป็นโหมดพิเศษที่ได้แรงบันดาลใจมาจากกล้อง Hasselblad Expand ที่ขายในยุค 90 ครับเป็นกล้องฟิล์มที่ถ่ายภาพด้วยอัตราส่วนแบบ Panoramic ครับผมให้ภาพแบบ Cinema Scope ครับที่กว้างแล้วก็สวยงามมากเหมาะสำหรับถ่ายภาพแบบ Landscape สถาปัตยกรรมหรือฉากที่ต้องการความกว้างและยังสามารถเลือกถ่ายแบบสีหรือแบบ Black and White ก็ได้เรื่องการถ่ายวิดีโอเองตัวนี้รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K ที่120 fps รองรับ Dolby Vision ด้วยรองรับการบันทึกแบบล็อกวิดีโอครับซึ่งเป็นรูปแบบวิดีโอที่เก็บข้อมูลสีและแสงไว้ได้มากที่สุดเหมาะสำหรับการนำไปตัดต่อและปรับแต่งสีในโปรแกรมแบบมืออาชีพนอกจากนี้ยังรองรับตัว ACES หรือ Academy Color Encoding System ซึ่งเป็นมาตรฐานสีที่ใช้ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ทำให้การ Color Grading ทำได้อย่างมืออาชีพและสอดคล้องกับมาตรฐานสากลครับ
อีกฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือ AI Portrait Fill Light ครับที่ใช้ AI ช่วยเติมแสงเวลาถ่ายภาพแบบย้อนแสงให้หน้าดูสว่างสมจริงไม่ลอยนอกจากนั้นเขายังมีเซตอุปกรณ์เสริม Oppo Hasselblad Professional Imaging Kit ครับประกอบด้วยตัวเคสที่ทำจากตัวอะลามิดไฟเบอร์น้ำหนักเบาเป็นเคสที่มีแม่เหล็กด้วยครับผมแล้วก็จะมีตัวกริปที่ติดกับเคสด้วยแม่เหล็กครับมีชัตเตอร์ถ่ายภาพแล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวใช้เป็น power bank ได้ครับผมแล้วก็ตัวเลนส์เทเลคอนเวอร์เตอร์ 3.28 เท่ารับมาพร้อมกับตัวสายคล้องข้อมือที่สวยมากๆด้านประสิทธิภาพนะครับผม Oppo Find X9 Pro มาพร้อมกับชิปเซตตัว MediaTek Dimensity 9500 รุ่นล่าสุดครับจะเป็นชิปเซตเรือธงของฝั่ง MediaTek ที่ใช้ตั้งแต่ปลายปี 2025 จนถึงปลายปี 2026 เลยตัวแรมเป็น LPDDR5X พื้นที่เก็บข้อมูลเป็น UFS 4.1 มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber ที่มีพื้นที่ระบายความร้อนขนาดใหญ่ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนจัดแม้จะเล่นเกมหนักๆนานๆแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 7,500 มิลลิแอมป์ครับผมเป็นแบตเตอรี่เทคโนโลยีตัวซิลิคอนคาร์บอนตัวนี้ Oppo บอกว่าสามารถคงประสิทธิภาพไว้ได้มากกว่า 80% หลังจากใช้งานยาวนานกว่า 5 ปีเลยส่วนการชาร์จไฟครับผมรองรับการชาร์จเร็วแบบมีสายอยู่ที่ 80 วัตต์ส่วนการชาร์จไร้สายจะอยู่ที่ 50 วัตต์พอร์ต USB Type C เป็นแบบ USB 3.2 Gen 1 สามารถเชื่อมต่อกับจอภาพได้ต่ออุปกรณ์เสริม USB OTG ต่างๆได้ด้วยมาต่อที่ Oppo Find X9 รุ่นธรรมดากันบ้างครับผมจะเน้นจุดที่แตกต่างจากตัวรุ่นโปรนะครับผมจุดไหนที่ไม่พูดถึงก็คือเหมือนกันนั่นเองเรื่องขนาดและน้ำหนักต้องบอกว่าใกล้เคียงกับตัวโปรมากๆครับผมความหนาที่ 8.0 มิลลิเมตรครับบางกว่าตัวโปรเล็กน้อยส่วนน้ำหนักอยู่ที่ 208 กรัมเบากว่าตัวโปรอยู่ที่ประมาณ 16 กรัมครับหน้าจอต้องบอกว่าเป็นสเปคเดียวกันเลยแต่ขนาดเล็กลงครับอยู่ที่ 6.59 นิ้วตัวกล้องเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดแตกต่างสำคัญเลยครับผมตัวกล้องใช้เซตอัพ3ตัวเหมือนกันแต่ว่าตัวรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันกล้องหลัก50ล้านพิกเซลเหมือนกันแต่เซ็นเซอร์จะเล็กกว่าที่ 1/1.4 นิ้วรูรับแสงที่ f1.6 มีกันสั่น OS เหมือนกันส่วนกล้องเทเลโฟโต้เป็นตัวจุดต่างสำคัญเลยครับตัวธรรมดาจะใส่เป็นกล้องเทเลโฟโต้50ล้านพิกเซล f2.6 มาให้ครับผมระยะซูมจะอยู่ที่3เท่าส่วนกล้องหน้าให้มาที่32ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต่างครับผมตัว Find X9 ธรรมดาจะให้แบตเตอรี่มาขนาด 7,025 มิลลิแอมป์เล็กกว่าตัวโปรเล็กน้อยใช้ตัวเทคโนโลยีซิลิคอนคาร์บอนเหมือนกันครับผมเรื่องการชาร์จไฟเนี่ยเรียกว่าเท่ากันเลยมาดูราคากันบ้างครับผมอันนี้จะเป็นราคาฝั่งจีนที่แปลงเป็นราคาไทยอีกทีนึงนะครับผมสำหรับตัว Oppo Find X9 กันก่อนนะครับผมรุ่นแรม12พื้นที่256ราคาอยู่ที่ 4,399 หยวนแปลงเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทตัวแรม12พื้นที่512 GB ครับอยู่ที่ 4,999 หยวนแปลงเป็นเงินไทยประมาณ 23,000 บาทส่วนตัวแรม16พื้นที่512ครับอยู่ที่ 5,299 หยวนครับแปลงเป็นเงินไทยประมาณ 24,500 บาทและเซตอัพตัวท็อปของเขาก็คือตัวแรม16พื้นที่1 TB ครับราคาอยู่ที่ 5,799 หยวนหรือประมาณ 27,000 บาทนั่นเองมาต่อกันที่ตัวโปรนะครับผมตัวแรม12พื้นที่256ราคาเขาอยู่ที่ 5,299 หยวนครับผมหรือประมาณ 24,500 บาทตัวแรม12พื้นที่512ครับอยู่ที่ 5,699 หยวนหรือประมาณ 26,000 บาทตัวแรม16พื้นที่512ตัวนี้จะอยู่ที่ 5,999 หยวนครับประมาณ 27,500 บาทและเซตอัพตัวท็อปครับแรม16พื้นที่1 TB ราคาอยู่ที่ 6,699 หยวนหรือประมาณ 31,000 บาทครับสรุปจุดเด่นของ Oppo Find X9 Series ครับระบบกล้องพัฒนาร่วมกับ Hasselblad โดยเฉพาะตัวโปรที่มากับกล้องเทเลโฟโต้200ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ขนาดใหญ่มากกว่า 7,000 มิลลิแอมป์ชิปเรือธง MediaTek Dimensity 9500 หน้าจอคุณภาพสูงถนอมสายตาสามารถปรับความสว่างลงได้ต่ำสุดถึง1นิตมาพร้อมกับความทนทาน IP66 68 และ69ส่วนจุดที่แตกต่างหลักๆของทั้ง2รุ่นนะครับผมจุดแรกคือตัวกล้องเทเลโฟโต้ที่ตัวธรรมดาจะให้มา50ล้านพิกเซลส่วนตัวโปรให้มาที่200ล้านพิกเซลเรียกว่าตรงเนี้ยแตกต่างกันมากๆครับผมจุดต่อมาคือกล้องหน้าครับผมตัวธรรมดาให้มา32ล้านพิกเซลตัวโปรให้มา50ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ตัวธรรมดาอยู่ที่ 7,025 มิลลิแอมป์ส่วนตัวโปรอยู่ที่ 7,500 มิลลิแอมป์หน้าจอตัวธรรมดาอยู่ที่ 6.5 นิ้วส่วนตัวโปรอยู่ที่ 6.78 นิ้วครับผมและสุดท้ายคือน้ำหนักครับผมที่ตัวธรรมดาอยู่ที่208 กรัมส่วนตัวโปรอยู่ที่224 กรัมครับนอกนั้นเรียกว่าแทบจะเหมือนกันหมดครับผมเอาเป็นว่าถ้าคุณชอบมือถือจอใหญ่แล้วก็เน้นเรื่องการซูมมากๆจริงจังเรื่องการถ่ายภาพมากๆไปตัวโปรได้เลยครับผมแต่ถ้าคุณไม่ได้เน้นพวกนั้นตัวธรรมดาเรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งานและสเปคยังถือว่าเป็นระดับท็อปอยู่ครับสำหรับรุ่นอื่นที่น่าสนใจครับผมก็คือเจ้าตัวรุ่นเก่าของเขานั่นเองครับ Oppo Find X8 ตอนนี้ตัวแรม16พื้นที่512อยู่ที่ 31,999 บาทครับผมได้กล้อง3ตัวสเปคมีความใกล้เคียงกันครับผมแต่ว่าตัวกล้องหลักก็คุณภาพอาจจะสู้ไม่ได้ชิปเซตได้เป็น MediaTek Dimensity 9400เรียกว่าระดับเรือธงของปีที่แล้วนี่เองกันน้ำกันฝุ่น IP6869แบตเตอรี่ 5,630 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 80 วัตต์เรียกว่ายังน่าใช้อยู่นะครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ที่คำอธิบายคลิปแล้วก็กดไว้ใน YouTube Shopping ด้วยนะแล้วถ้า Find X9 มาผมก็จะแปะไว้เพิ่มให้เช่นเดียวกันสามารถไปกดกันได้เลยครับผมส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยและวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ